ช่องมาจิราภาชาแนลวันนี้นะคะมาก็จะพาทุกคนนะคะมาเช่นทะเลนี่ตอนนี้มานะคะอยู่ที่จังหวัดระยองนะนี่เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ